บนโซเชียลแชร์เตือนการกินเมนูไข่ดิบทำให้ติดไข้ไทฟอยด์ท้องเสียหนักไข้ขึ้นสูงต้องหามส่งโรงพยาบาลอาการสุดทรมานชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับหัวหน้าภาควิชาจุลชีววิทยาคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับกินไข่ดิบทำให้ติดไข้ไทฟอยด์ได้จริงเหรอครับพูดถึงไข่ดิบความเสี่ยงติดไทฟอยด์จากไข่ดิบเนี่ยคิดว่าโอกาสน่าจะน้อยจริงๆแล้วโรคไทฟอยด์เนี่ยมันเกิดจากแบคทีเรียตัวหนึ่งซึ่งก่อโรคได้เฉพาะในคนชื่อซาโมเนลลาไทฟีที่เขาแชร์เขาบอกมีอาการท้องเสียรุนแรงท้องเสียอาจจะไม่ใช่อาการสำคัญแต่อาจจะเป็นการท้องผูกไข้สูงเชื้อตัวนี้มันสามารถเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเข้าไปสู่ในน้ำไขสันหลังทำให้เกิดอาการทางสมองได้แล้วจริงๆไทฟอยด์นี่ติดได้ทางไหนครับการกินมันเป็นเชื้อที่ก่อโรคได้ในคนเท่านั้นเพราะคนที่เป็นโรคก็จะแพร่กระจายเชื้อได้โดยมาจากอุจจาระเข้าไปสู่ในอาหารอาจจะมือคนหรือว่าแมลงวันซึ่งถ้าจะให้ติดไทฟอยด์จากการกินไข่ดิบไข่ต้องปนเปื้อนอุจจาระคนแต่คิดว่าโอกาสน่าจะน้อยโรคนี้จะเกิดขึ้นได้ในคนที่สุขาภิบาลอาหารไม่ดีเด็กเล็กจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญผู้สูงอายุแล้วก็คนที่ติดเชื้อ HIV อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตแต่ไข่ดิบก็ใช่ว่าจะไม่เสี่ยงถ้ากินไข่ดิบเนี่ยความเสี่ยงมันจะเป็นเชื้อในกลุ่มเดียวกันแต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งเขาจะเรียกกันว่านอนไทฟอยด์ซาโมเนลลามันมีด้วยกันหลายสายพันธุ์มากอยู่ได้ทั้งในดินในน้ำในสิ่งแวดล้อมรวมทั้งไปก่อโรคในสัตว์เชื้อนี้เจอได้ในไก่ก่อโรคในไก่ผ่านจากแม่ไก่ไปสู่ไข่ได้หรือไม่ก็คืออุจจาระไก่ปนเปื้อนที่เปลือกไข่ที่ถาดไข่ซึ่งอาจารย์สันนิษฐานว่าจริงๆแล้วคนที่แชร์อาจจะโดนเชื้อกลุ่มนี้เข้าครับใช่โอกาสถ้าไข่ดิบเป็นสื่อเนี่ยน่าจะเกิดจากเชื้อกลุ่มนอนไทฟอยด์มากกว่าไทฟอยด์ถ้าโดนเข้าไปอาการจะเป็นยังไงครับอุจจาระร่วงอาจจะมีไข้ก็ขึ้นลงไม่ใช่ก่อให้เกิดโรคกระเพาะลำไส้อักเสบเท่านั้นยังสามารถเข้าสู่กระแสเลือดลุกลามไปที่สมองได้ด้วยโดยเฉพาะคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดีแล้วจะรักษายังไงครับถ้ากระเพาะลำไส้อักเสบอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องใช้ยาหายเองได้เชื้อตัวนี้จริงๆแล้วรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดื้อยาแต่การป้องกันนั้นแค่ปรุงสุกเชื้อนี้ถ้าโดนร้อนเขาตายถ้าอยากกินไข่ลวกล่ะครับแหล่งเชื้อจริงๆอยู่ที่เปลือกไข่ถ้าเราล้างไข่ให้สะอาดแล้วลวกด้วยความร้อนคิดว่าพอที่จะฆ่าเชื้อที่เปลือกไข่ได้ก็เสี่ยงน้อยกว่าแน่นอนและได้ไข่มาต้องทำความสะอาดเช็ดไข่ช่วยลดความเสี่ยงไม่ว่าจะซื้อตลาดหรือซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตควรเก็บตู้เย็นเพราะว่าอุณหภูมิห้องเชื้อโตดีกว่าเชื้อที่เปลือกไข่เนี่ยมันสามารถใช้เข้าไปสู่ในเนื้อไข่ได้ด้วยถ้าเราเก็บเอาไว้นานๆจากการวิจัยพบชัดเจนที่เราไปเก็บตัวอย่างจะเจอเชื้อซาโมเนลลากลุ่มนอนไทฟอยด์ถาดไข่จะเจอเชื้อเยอะสุดเป็นทั้งถาดไข่ที่ฟาร์มกับถาดไข่ที่ตลาดและการใช้ถาดซ้ำมันควรจะล้างก่อนดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับกินไข่ดิบเสี่ยงไหมเสี่ยงแต่ตัวเชื้อที่มีความเสี่ยงสูงสุดมันเป็นเชื้อกลุ่มนอนไทฟอยด์ไม่ใช่ไทฟอยด์อันนี้มันจะเป็นความเข้าใจทางวิชาการแชร์ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องก็น่าจะดีกว่าเชื้อโรคนั้นมีมากมายพร้อมจะก่ออันตรายโดยไม่จำเป็นว่าเราต้องมองเห็นมันนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ต้องแน่ใจว่าเป็นจริงก่อนที่จะแชร์มิฉะนั้นจะสร้างความเสียหายกับสังคมและประเทศชาติด้วยข้อมูลที่ผิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์